ป้าป้อมซื้อเส้นหมี่มาไว้สักพักแล้วยังไม่รู้จะทำอะไรกินดี ถ้าคิดไม่ออก มาดูกันว่าพวกแฟนคลับของป้าป้อมเนี่ยอยากให้ทำอะไรกินเจอแล้วแฟนๆบอกว่าอยากให้ป้าป้อมทำหมี่กะทิก็ดีนะคะเพราะว่าเราไม่ได้กินหมี่กะทิฉบับเต็มๆมานานแล้ววันนี้ป้าป้อมเลยจะสอนทุกคนทำหมี่กะทิค่ะการอยู่ที่สูงไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะยิ่งอยู่คอนโดสูงก็ยิ่งห่างไกลจากอาหารวันนี้ป้าป้อมจะมาทำให้เห็นว่าครัวเล็กๆในคอนโดก็ทำอาหารดีๆได้ใช้งบไม่สูงและทำให้ชีวิตบนที่สูงขึ้นได้อีกขึ้นไปค่ะขึ้นไปครัวชั้นสูงกัน High Zone Kitchenสำหรับหมี่กะทินะคะตามแบบโบราณจริงๆเนี่ยเขาจะไม่ใช้น้ำมันพืชหรือน้ำมันอื่นใดนอกจากจะเป็นน้ำมันมะพร้าวที่จะผัดเส้นหมี่และตัวกะทิที่เป็นหน้าของหมี่กะทิเนี่ยจะเป็นกะทิตัวเดียวกันนั่นก็คือป้าป้อมจะต้องเอากะทิเนี่ยไปทำให้กลายเป็นขี้โลและน้ำมันที่แยกกันค่ะที่ป้าป้อมเริ่มทำเป็นอย่างแรกก็เพราะว่าการใช้กะทิสำเร็จรูปแบบคนคอนโดแบบเรานะคะมันต้องใช้เวลาค่ะเนื่องจากกะทิสำเร็จรูปเนี่ยเขาเป็นกะทิที่ผ่านกระบวนการมาแล้วดังนั้นเนี่ยเราต้องเริ่มทำอย่างแรกเลยค่ะเขาใช้เวลาค่อนข้างนานพอที่เราจะเตรียมของอื่นๆไปได้อีกค่ะวันนี้ป้าป้อมใช้กะทิเต็มลิตรไปเลยค่ะเพราะเดี๋ยวพอทำเป็นกิโลนะมันจะเหลือเพียงนิดเดียวเองค่ะเรามาทำความรู้จักกันว่าไอ้คำว่ากิโลที่ป้าป้อมพูดเนี่ยมันคืออะไรกิโลที่ป้าป้อมพูดก็คือการเคี่ยวกะทิไปเรื่อยๆจนกะทินั้นแยกตัวเป็นน้ำมันใสชัดเจนพร้อมกับตัวกิโลคือครีมของมะพร้าวนั่นเองค่ะซึ่งตัวนี้จะเข้มข้นเราจะเอาไปทำหน้าส่วนน้ำมันใสๆข้างบนเราจะเอาไปทำเส้นพูดอย่างนี้อาจจะยังไม่เห็นภาพนะคะเดี๋ยวป้าป้อมเคี่ยวไปเรื่อยๆได้เป็นกิโลทุกคนจะเข้าใจทันทีค่ะตอนนี้นะคะป้าป้อมใช้ไฟแรงก่อนเพื่อให้กะทิเดือดเมื่อกะทิเดือดแล้วป้าป้อมค่อยลดลงมาเป็นไฟกลางเคี่ยวไปเรื่อยๆจนได้ที่ระหว่างนี้เราจะมาเสียเวลาทำไมคะเราก็มาเตรียมเครื่องต่างๆของเราเลยเครื่องของส่วนที่จะเป็นหน้าของหมี่กะทินะคะส่วนของโปรตีนก็จะมีหมูบดกุ้งแล้วก็เต้าหู้แผ่นแบบแข็งนะคะเพราะไม่งั้นเนี่ยถ้าไม่แข็งเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเละง่ายเห็นเต้าหู้แบบเนี้ยบางทีเนี่ยเราเจอนิ่มบ้างแข็งบ้างขอให้เลือกแบบแข็งนะคะสีไม่ใช่เรื่องสำคัญบางตลาดสีขาวก็แข็งได้ค่ะเราหั่นเต้าหู้แข็งออกเป็นก้อนสี่เหลี่ยมเล็กๆนะคะเราพักเต้าหู้ไว้ก่อนนะคะเนื้อสัตว์ต่อไปที่เราต้องเตรียมก็คือกุ้งโอ้ยหมูสบายอยู่แล้วค่ะเพราะว่าเราซื้อหมูบดสำเร็จรูปมากุ้งเนี่ยนะคะเวลาซื้อป้าป้อมอยากให้เราบวกขึ้นไปประมาณเท่าหนึ่งถ้าสมมติว่าเราจะใช้เนื้อกุ้งสัก200 กรัมเราควรจะซื้อกุ้งเต็มๆพร้อมเปลือกมา400 กรัมค่ะสำหรับกุ้งนะคะเมื่อเราปอกแล้วเนี่ยป้าป้อมเอามาหั่นเป็นชิ้นเล็กมากๆคือถ้าสับแล้วป้าป้อมกลัวกุ้งจะเละนะคะป้าป้อมหั่นเล็กประมาณนี้เลยการหั่นกุ้งให้ละเอียดแบบนี้นะคะถ้าใครไม่ถนัดอาจจะใช้เป็นวิธีสับหยาบๆก็ได้ค่ะตอนนี้นะคะป้าป้อมขอเตือนว่าอย่าลืมกะทิเราเริ่มเดือดแล้วค่ะคนเขาสักหน่อยนึงแล้วก็ลดลงมาเป็นไฟกลางค่ะเมื่อใช้เขียงหั่นกุ้งแล้วนะคะป้าป้อมก็ต้องทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนที่จะเอาไปหั่นผักค่ะผักต่อไปที่เราจะหั่นก็คือหอมแดง
หอมแดงเนี่ยจะเป็นตัวที่ให้รสหวานและกลิ่นหอมของหน้าหมี่กะทิค่ะป้าป้อมหั่นไม่ต้องบางมากนะคะเพราะเดี๋ยวเราจะเอาลงไปต้มในกะทิเนี่ยเขาก็จะนิ่มเอง ถั่วงอกอันนี้สวยงามอยู่แล้ว ส่วนกุยช่ายนะคะป้าป้อมล้างมาก่อนแล้ว เราก็มาตัดให้เรียบร้อย อันนี้มันก็ธรรมดาค่ะที่จะมีก้นสีน้ำตาลแบบนี้ตัดทิ้งไป แล้วเราก็จะตัดแบบว่าเก็บไว้กินสดกับใช้ใบที่จะเอาลงไปผัดหรือโรยในหมี่ได้ป้าป้อมจะตัดไว้ประมาณนี้ค่ะเพื่อจะรับประทานสดส่วนเฉพาะใบนะคะป้าป้อมจะตัดออกมาเป็นท่อนๆราว1 นิ้วครึ่งค่ะอีกเครื่องปรุงหนึ่งที่เราจะต้องใช้ก็คือเต้าเจี้ยวขาวเต้าเจี้ยวขาวเนี่ยนะคะตามซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยค่อนข้างจะหาซื้อยากหน่อยไม่ค่อยมีในขวดสำเร็จรูปเต้าเจี้ยวที่เราเจอในซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเต้าเจี้ยวปกติที่เราใช้ใส่ก๋วยเตี๋ยวราดหน้าอะไรพวกนั้นแล้วก็เอาไปผัดไก่ผัดขิงอะไรอย่างนั้นนึกออกไหมคะแต่อันนี้เต้าเจี้ยวขาวนะคะตามตลาดเนี่ยเขาจะอยู่ในขวดโหลใหญ่ๆแล้วเขาก็ตักตามน้ำหนักที่เราต้องการนะคะสำหรับป้าป้อมวันนี้ก่อนที่เราจะเอามาใช้เนี่ยเนื่องจากข้อแรกเต้าเจี้ยวขาวอยู่ในขวดโหลซึ่งค่อนข้างเค็มมากๆค่ะดังนั้นเราควรจะเอาเข้ามาล้างสักทีหนึ่งก่อนเสด็จน้ำจากขวดโหลก่อนนะคะแล้วก็นำมาล้างให้สะอาดค่ะนี่ค่ะเต้าเจี้ยวขาวที่ล้างเรียบร้อยแล้วระหว่างที่เตรียมเครื่องนะคะอย่าลืมหันมาคนกะทิเราด้วยนะคะเดี๋ยวหันมาอีกทีจะได้ขี้โลแล้วไหม้อีกต่างหากค่ะกลิ่นนั้นไม่เอาค่ะกลิ่นไหม้ป้าป้อมไม่ชอบเรากลับมาที่ส่วนผสมของเราอีกทีนะคะเมื่อกี้เราล้างเต้าเจี้ยวขาวไว้แล้วตอนนี้ป้าป้อมจะเอาเต้าเจี้ยวขาวมาตำค่ะเราแค่จะตำให้เต้าเจี้ยวขาวเนี่ยเขาแตกตัวเท่านั้นเองค่ะไม่ต้องตำจนแหลกไปหมดนะคะนี่ค่ะเต้าเจี้ยวขาวตำออกมาแล้วป้าป้อมต้องการความละเอียดแค่นี้เองค่ะต่อไปนะคะพระเอกของเราก็คือเส้นหมี่นั่นเองค่ะอันนี้ก็ต้องใช้เวลาในการแช่นะคะแช่ให้มิดน้ำเดี๋ยวสักพักเขาก็จะนิ่มแต่เตือนก่อนนะอันนี้คือยังไม่สุกนะคะแค่แช่ให้เส้นหมี่นิ่มเท่านั้นเององค์ประกอบอีกอย่างหนึ่งซึ่งป้าป้อมเชื่อว่าเป็นของโปรดของเด็กๆเลยล่ะค่ะเด็กๆจะต้องมาขโมยหยิบกินก่อนแน่นอนนั่นก็คือไข่ฝอยไข่ฝอยเรานะคะทำง่ายๆอยู่ที่ทักษะการครัวของเราเล็กๆค่ะป้าป้อมต่อยไข่เสร็จแล้วเติมเกลือให้รสชาติไปนิดหน่อยค่ะส่วนกระทะที่จะทอดเนี่ยป้าป้อมเปิดไฟกลางค่อนข้างแรงและแตะน้ำมันเพียงนิดหน่อยเท่านั้นค่ะถ้าเราใช้น้ำมันมากเกินไปนะคะเวลากรอกไข่ไข่จะหนีจากกระทะคือจะไม่เกาะติดก้นกระทะเป็นแผ่นนะคะตอนนี้นะคะป้าป้อมจะลองแตะดูว่ากระทะเราได้หรือยังนี่เห็นไหมคะเมื่อไข่เกาะกระทะแบบนี้แสดงว่ากระทะร้อนพอแล้วเราเริ่มกรอกได้เลยค่ะสำหรับไข่ฝอยนะคะเมื่อได้แล้วเขาจะร่อนจากขอบง่ายๆแบบนี้เลยค่ะถ้าอยากดูว่าได้จริงไหมดูนี่เลยเห็นไหมคะเขาจะมีความเกรียมข้างใต้นิดหน่อยเรียบร้อยแล้วเราก็ม้วนเข้ามาเป็นวงนะคะแผ่นที่1เรียบร้อยแล้วค่ะก่อนจะทำแผ่นที่2ก็เช็ดกระทะเอาเศษไข่ออกให้เรียบร้อยก่อนค่ะแตะน้ำมันลงไปได้อีกเล็กน้อยเมื่อกี้ไข่เราสุกแล้วเราพักไว้แล้วนะคะพ
อเย็นจับได้มาเลยค่ะ เรามาหั่นฝอยกัน เห็นไหมคะเหมือนที่ป้าป้อมบอกไว้เลยว่ากะทิสำเร็จรูปเนี่ยกว่าที่เขาจะแตกมันและเป็นกิโลเนี่ยใช้เวลานานเพราะว่าป้าป้อมเตรียมของเกือบครบแล้วอ่ะยังไม่ได้ที่เลยแต่ป้าป้อมมีเคล็ดลับส่วนตัวนะคะนั่นก็คือใช้หม้อที่ฐานกว้างแล้วน้ำกะทิลงไปอยู่ไม่สูงเกินไปถ้าเราใช้หม้อแคบและน้ำกะทิหนาโอ้โหกว่าจะเป็นกิโลรอนานมากค่ะระยะหนึ่งแล้วเราเตรียมเครื่องพร้อมหมดทุกอย่างแล้วเห็นไหมคะกะทิของป้าป้อมเริ่มงวดถ้าสังเกตดีๆเขาจะเริ่มแตกมันน้อยๆการแตกมันน้อยๆก็คือเส้นลายไขมันที่ขึ้นอยู่บนกะทินี่เองค่ะถ้าสังเกตดีๆจะเริ่มมีการเส้นลายเล็กๆนะคะแบบนี้ค่ะนี่คือการแตกมันแล้วเมื่อกะทิเริ่มข้นจัดๆแล้วก็เห็นลายแตกมันนิดหน่อยแล้วเนี่ยป้าป้อมอยากจะเตือนให้ทุกคนอย่าคลาดสายตานะคะเพราะจากเนี้ยเขาจะไปค่อนข้างเร็วไม่ช้าแบบข้างต้นละค่ะเพราะว่าตอนนี้เริ่มระเหยขึ้นเรื่อยๆกะทิเริ่มแตกมันหนักขึ้นเรื่อยๆลายจะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเราจะเห็นลายของน้ำมันที่เพิ่มขึ้นตอนนี้นะคะกะทิของเราก็เริ่มเป็นกิโลนั่นหมายความว่าเราจะมองเห็นในกระทะที่จะมีน้ำมันชัดเจนค่ะกิโลเนี่ยสามารถเคี่ยวไปให้แห้งได้เรื่อยๆเราก็จะได้น้ำมันมากขึ้นเรื่อยๆนะคะตอนนี้นะคะเราได้น้ำมันมะพร้าวและกิโลเรียบร้อยแล้วลักษณะจะเป็นแบบนี้ค่ะเดี๋ยวถ้าป้าป้อมยกออกจากกระทะนะคะกิโลตกตะกอนจะยิ่งเห็นชัดขึ้นอีกค่ะเมื่อเราได้น้ำมันมะพร้าวได้กิโลแล้วนะคะคราวนี้ล่ะค่ะเราจะมาจัดการกับเส้นหมี่ที่เราแช่ไว้เห็นไหมคะนิ่มพอดีเส้นหมี่นะคะเสด็จน้ำแห้งแล้วเนี่ยป้าป้อมจะเอามาใส่ในนี้เพื่อให้หมี่กะทิของเราเป็นหมี่กะทิที่สมบูรณ์สงสัยไหมคะว่าทำไมหมี่กะทิถึงได้ออกมาเป็นสีชมพูแบบนั้นเคล็ดลับอยู่ที่สิ่งนี้ค่ะซอสแดงค่ะซอสแดงตัวนี้เป็นซอสแดงของจีนไม่ใช่ซอสมะเขือเทศนะคะซอสนี้นะคะป้าป้อมหาซื้อได้ตามตลาดทั่วไปให้ไปหาซื้อซอสแดงย้ำนะคะซอสแดงไม่ใช่ซอสเย็นตาโฟปรุงรสค่ะซอสแดงเท่านั้นค่ะนี่ค่ะพอไม่เดือดแล้วเขาก็จะแยกน้ำมันมะพร้าวกับกิโลชัดเจนแบบนี้ค่ะเมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะสิ่งที่เราต้องการใช้นั่นก็คือแยกน้ำมันมะพร้าวกับกิโลออกจากกันค่ะป้าป้อมนะคะจะเอาน้ำมันมะพร้าวมาคลุกในเส้นหมี่เขาถึงเรียกหมี่กะทิไงคะเพราะเส้นหมี่ก็จะมีกลิ่นของน้ำมันมะพร้าวแบบนี้เราจะคลุกเส้นหมี่ด้วยน้ำมันมะพร้าวและซอสแดงของเรานี่เองค่ะน้ำมันมะพร้าวกับซอสแดงนะคะป้าป้อมขอใช้ถุงมือคลุกเพราะว่าคลุกด้วยช้อนมันอาจจะขยี้แล้วไปไม่ทั่วการใช้ถุงมือจับเนี่ยความรู้สึกเราจะบอกได้ว่าบางอันเนี่ยยังมีเส้นหมี่ที่เกาะกันติดแน่นแข็งอยู่เราจะได้คลี่ออกได้อันนี้ดูแล้วนะคะป้าป้อมว่าสียังไม่พอป้าป้อมขอใส่ซอสแดงลงไปอีกค่ะค่อยๆใส่ค่อยๆเติมก็ได้นะคะเราสามารถเพิ่มน้ำมันมะพร้าวและซอสแดงได้ตามต้องการใครอยากได้สีแดงกว่านี้ก็เชิญค่ะแต่ป้าป้อมว่าชมพูอ่อนๆเนาะพอสบายใจอย่าแดงนักเลยเดี๋ยวเวลากินจะตกใจไปหมดเลยป้าป้อมแยกน้ำมันมะพร้าวออกไปแล้วเหลือกิโลนะคะเราจะลงมือทำซอสกันล่ะค่ะเอากิโลกลับขึ้นไปตั้งไฟใหม่เห็นไหมคะเป็นครีมสวยมากเลยพอกิโลร้อนนะคะป้าป้อมก็จะใส่หัวหอมลงไปก่อนหัวหอมเนี่ยบอกแล้วว่าจะทำให้มีรสหวาน
และกลิ่นหอมในหมี่กะทิของเราค่ะผัดหัวหอมกับขี้โล้และเต้าเจี้ยวขาวที่เราบดไว้เต้าเจี้ยวขาวบดเนี่ยนะคะจะเป็นความเค็มส่วนใหญ่ของอาหารจานนี้ค่ะจากนั้นนะคะป้าป้อมจะใส่หมูบดลงไปค่ะกลิ่นเต้าเจี้ยวขาวที่อยู่คู่กับกะทิเนี่ยนะคะกลิ่นหอมมากเลยค่ะซึ่งอาจจะเป็นกลิ่นที่ไม่คุ้นแต่นึกกลิ่นเต้าเจี้ยวหลนออกไหมคะกลิ่นนั้นเลยค่ะตอนนี้บอกเลยว่าหน้าตาใกล้เต้าเจี้ยวหลนมากเมื่อหมูเริ่มสุกนะคะเราก็จะใส่กุ้งสับหยาบลงไปค่ะจากนั้นก็ใส่เต้าหู้แข็งลงไปผัดค่ะป้าป้อมว่าเต็มเครื่องอย่างที่ป้าป้อมต้องการเลยค่ะวันนี้จากนี้นะคะป้าป้อมจะเติมน้ำลงไปไม่ต้องเยอะมากนะคะพอคลุกคลิกก็พอแล้วเดี๋ยวเราปรุงรสให้เข้มข้นค่ะสำหรับหน้าหมี่กะทิเนี่ยนะคะที่เราจะปรุงเนี่ยเครื่องปรุงเรามีอยู่อีกแค่2อย่างเองนั่นก็คือเกลือและน้ำตาลทรายเกลือเราจะต้องเติมในกรณีที่เราใส่เต้าเจี้ยวขาวลงไปเค็มไม่มากพอนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวทุกคนต้องชิมเอาค่ะตอนนี้นะคะเราได้ความเค็มของเต้าเจี้ยวขาวแล้วป้าป้อมลองชิมดูนะมีความเค็มอ่อนๆอยู่แล้วแต่ป้าป้อมจะบอกว่าเวลาทำอาหารนะคะเราอย่าตามสูตรอย่างเดียวเพราะบางครั้งคนเราซื้อวัตถุดิบมาต่างที่ก็ต่างรสชาติเช่นมะนาวต่างฤดูต่างพื้นถิ่นก็เปรี้ยวไม่เท่ากันส่วนเต้าเจี้ยวขาวถ้าเกิดใครล้างไม่มากพอเค็มกว่าของป้าป้อมล่ะคะดังนั้นเวลาทำอาหารให้หมั่นชิมหมั่นฝึกการรับรสของตัวเองจะทำอาหารให้อร่อยค่ะตอนนี้นะคะป้าป้อมจะขอแตะน้ำตาลทรายลงไปน้ำตาลทรายป้าป้อมจะใส่ให้แตะหวานที่ไม่มากนักพอแล้วค่ะจากนั้นเราก็จะเติมเกลืออีกนิดนึงเพราะว่าป้าป้อมถือว่าเต้าเจี้ยวขาวเนี่ยใส่ไม่มากพอเข้มข้นจนอยากจะยืนชิมอยู่อย่างนี้ค่ะอร่อยมากตอนนี้ก็ถึงคิวของหมี่กะทิแล้วค่ะเส้นหมี่ที่เราคลุกไว้สีสวยงามขนาดนี้น้ำมันไม่ต้องเพราะว่าเรามีน้ำมันมะพร้าวอยู่ในนี้แล้วนะคะแค่รอกระทะร้อนแล้วใส่เส้นหมี่ลงไปผัดเท่านั้นเองค่ะกระทะเราร้อนแล้วนะคะเราก็ใส่เส้นหมี่ที่คลุกไว้ลงไปเราเอาเส้นหมี่ลงไปผัดให้สุกนะคะเส้นหมี่จะสุกด้วยความชื้นของเส้นที่เราแช่น้ำไว้น้ำซอสและน้ำมันมะพร้าวค่ะเราจบด้วยโปรยถั่วงอกลงไปนิดหน่อยและใบกุยช่ายที่เราตัดไว้ค่ะแค่นี้เป็นอันเสร็จค่ะก่อนจะจัดจานนะคะเรามาเตรียมผักแกล้มให้พร้อมเรามีกุยช่ายอยู่แล้วเรามีถั่วงอกอยู่แล้วเรามีใบบัวบกแล้วก็เรามีอีกอย่างหนึ่งคือหัวปลีป้าป้อมจะบอกว่าป้าป้อมเนี่ยนะเจอเคล็ดลับใหม่ถูกลงนั่นก็คือการใช้ผงมะนาวแทนมะนาวสดจริงๆมะนาวผงสำหรับป้าป้อมเนี่ยป้าป้อมเลือกใช้ในเวลาจำเป็นในการปรุงอาหารเพราะว่ากลิ่นรสมันไม่สดเท่ามะนาวจริงๆแต่วันนี้ป้าป้อมจะใช้ประโยชน์จากเขาค่ะผสมลงไปในน้ำเลยค่ะหัวปลีเนี่ยนะคะเขามียางถ้าสมมติว่าเราไม่ใส่น้ำมะนาวเวลาเราผ่าแล้วเนี่ยเขาจะดำหัวปลีหนึ่งหัวเนี่ยกินได้ไม่เท่าไหร่หรอกค่ะเพราะว่าเนี่ยเราต้องเอาตัวเปลือกสีแดงๆออกทิ้งเมื่อเหลือสีขาวประมาณนี้นะคะเราเตรียมน้ำผสมมะนาวไว้ให้พร้อมนะคะแช่ลงไปเลยค่ะกรดของมะนาวจะช่วยให้เขาไม่ดำเห็นไหมคะจากนั้นเราก็ไล่เอาดอกเล็กๆเนี่ยออกทิ้งค่ะ
มันจะอยู่ในระหว่างกลีบของหัวปลีนะคะ ถ้าถึงตัวอ่อนๆแบบนี้แล้วกินได้ค่ะป้าป้อมเตรียมทุกอย่างครบแล้ว เราไปจัดจานกินกันเลยค่ะนี่แหละค่ะหมี่กะทิแบบเต็มเครื่องยังไงก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆที่แนะนำกันมานะคะรับรองป้าป้อมมาอ่านทุกคอมเมนต์และเอามาทำให้ทุกคนตามต้องการจริงๆค่ะลองไปทำกันดูนะคะไม่ยากเลยค่ะเก็บครัวเสร็จแล้วก็มากดกระดิ่งกด Subscribe ไว้นะคะเพราะว่าครัวชั้นสูงยังมีอีกหลายเมนูจะได้ไม่พลาดกันค่ะ